ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะไปไกลได้แค่ไหนเมย์เชื่อเสมอว่าจังหวะชีวิตมันสำคัญมากเพราะเราทำเต็มที่กับทุกเรื่องส่วนวันสุดท้ายเราจะไปถึงจุดที่เราวาดไว้ไหมถ้าไปถึงมันก็คือรางวัลแต่ถ้าไม่เราอาจเสียใจได้แต่เชื่อเถอะเราจะไม่เสียดายเลยเพราะเราทำเต็มที่แล้วจริงๆคลิปนี้เมย์มาให้กำลังใจทุกคนนะคะอย่าเพิ่งท้อเชื่อมั่นในตัวเองมั่นใจในตัวเองสักวันจะเป็นวันของเราสู้ๆนะคะ